วันนี้ผมก็จะพามาตกปลาเนี่ยหมายเนี่ยพอเห็นน้ำกำลังลงด้วย เดี๋ยวมาติดตามผลงานวันนี้ครับกบยางค่ายเทียวฟอวันนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นขุนทองลายไทยครับใช้เป็นขุนทองลายไทยโอเคครับมาครับติดตามผลงานกันเลยโดนตัวใหญ่ด้วยสวยด้วยทองลายไทยครับนี่เข้า2 ขอเลยผลงานขุนทองลายไทยหมายเดียว2 ตัวละอันนี้ตัวที่2ตัวนี้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายขุนทองลายไทยตกยางค่ายเกี่ยวฟองนะครับเอาพาไปเก็บก่อน
ยิ่งมากัดเขาโอ้โหกัดให้โดนหน่อยก็ได้กัดอย่างนี้ไม่กัดดีกว่า อุ้ยช่อนยักษ์ช่อนยักษ์ตัวเริ่มเลยเนาะเห็นปะ